ริตี้ที่แซ่บสุดใน3โลก3แซ่บสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีกันเองค่ะแม่มาแล้วค่ะวันนี้นะคะเป็นวันที่แฟนๆรอคอยโมเมนต์นี้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้3แซ่บนะคะเสิร์ฟสุดๆนะคะพาลิงออมมาเลยค่ะมากับซีรีส์เพียงเธอค่ะ Only You the Series นะคะเพิ่งออนแอร์ไปแค่ตอนแรกเองนะแม่เรียกได้ว่าโอ้โหทำไฟลุกฮอตสุดๆในโลกโซเชียลเลยค่ะหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยขึ้นอันดับ1เลยค่ะถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรอกันแล้วนะคะส่งเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับเลยค่ะลิงออมค่ะสวัสดีค่ะเปิดตัวมาแบบหวานเลยอ่ะเขาบอกว่าในซีรีส์เนี่ยทั้งสวยทั้งเท่สุดๆกันเลยรับบทเป็นตะวันใช่ไหมคะเป็นบอดี้การ์ดเวลาเป็นบอดี้การ์ดนี่เขาต้องแบบว่าปกป้องแบบประชิดติดตัวขนาดไหนคะอยากรู้จังเลยไม่เคยมีบอดี้การ์ดไม่อยากรู้แม่อยากรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมคะเดาเรื่องได้ก็คือต้องเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยหรอเป็นรุ่นน้องแอบชอบรุ่นพี่ก็เลยตามเขาไปอยู่ในชมรมแล้ววันหนึ่งเราก็เป็นซูเปอร์สตาร์สาว ใช่ค่ะเหมือนกับว่ามีเรื่องต้องแยกกันแล้วก็วันหนึ่งกลับมาเจอกันในอีกฐานะหนึ่งก็คือฐานะบริการกับไอดอลสาวจากที่ดูเมื่อกี้ก็คือต้องไปซ้อมยิงปืนต้องไปซ้อมยิงปืนจริงแล้วก็รณยุทธ์เคนโดบ้างพวกศิลปะการป้องกันตัวต่างๆนิดหน่อยใช่ค่ะยากไหมคะยากค่ะแล้วปืนก็หนักด้วยทางนู้นเขามีกันบ้านยากแล้วเราล่ะคะน้องออมมันเหมือนมีการเวิร์กช็อปเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยากน้องออมไม่ต้องเวิร์กช็อปแล้วมั้งใช่ไหมพี่แอลทุกคนอาจจะคิดว่าทุกคนจะคิดว่าออมแบบอุ้ยเต้นได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเต้นเป็นท่าเต้นไม่ได้เลยไม่จะบูแบบเลยทุกคนก็บอกว่าเนี่ยต้องไปเรียนอะไรเต้นหนักมากในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็หนักแต่ว่ามันแอบเขินนิดนึงอ่ะทุกคนจะมาบ่นเรื่องเต้นมากทำไมไม่ก็ดีค่ะออกมาดีค่ะสมมติว่าจะมีโจรเข้ามาทำลายอย่างเงี้ยค่ะบริการต้องทำยังไงคะก็ต้องปกป้องออกมาก่อนเราก็ต้องตายก่อนเขาเสมอขนาดนั้นเลยอาจจะไม่แหละเจ็บก่อนมีโจรมาจริงๆด้วยโจรมาจริงๆด้วยค่ะหนูก็กลัวมากแม่พี่แอ๊กลัวพวกเรายังไงคะเหลือใครเราก็ต้องแต่หรอยังไงหนอถ้าพี่ก็จะมีน้องกี่ปีผ่านไปโจรก็ยังเรียกว่าน้องสาวกันค่ะก็น่าสนใจไม่ไปค่ะอิ่มแล้วข้างหลังอ่ะหนูต้องทำที่เขาหรอก็ต้องอย่างเงี้ยก็แบบไม่อยากทำที่เขาอ่ะนี่เธอแม่ทำยังไงอ่ะอย่าทำนะกระโปรงอีกไปกินหมูกระทะ2 คนเลยไปขอโทษนะคะทำไมต้องโหดอย่างนี้โจรไม่กล้าหรอกโจรน่ากลัวมากนี่แบบนี้นะเรียกได้ว่าจะต้องห่วงกันสุดๆเลยใช่ไหมหมายถึงว่าในละครเหรอคะก็เอา2 แบบเลยก็ได้ค่ะตะวันก็เป็นห่วงเขาแหละเขาอยู่ในอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือในเรื่องเนี่ยเป็นห่วงเขาแต่เรื่องจริงเนี่ยห่วงก็เป็นห่วงก็คอยช่วยดูกันละกันก็ดูแลกันละกันอะไรช่วยดูยังไงบ้างคะรูปใน IG เราก็ช่วยดูไหมคะดูเองค่ะดูเองก็โทรศัพท์เราก็ดูเองใช่ไหมคือเป็นประเด็นทางสังคมมากรูปในไอจีว่าทำไมรูปเซ็กซี่ไม่มีการกดไลค์ของหลิงควงนี่คือแฟนคลับถามหรือว่าเราถามแฟนคลับถามหนูก็แอบสงสัยว่าชีก็ไลค์รูปเรามาทุกรูปนะซึ่งได้คำตอบว่าผ้าน้อยเกินไปนิดหนึ่งเซ็กซี่ไปหน่อยค่ะคือไม่สนับสนุนจะบอกว่าไม่สนับสนุนก็ไม่ได้แต่แค่เรากดไม่ลงเฉยๆเพราะว่าห่วงหรือว่าไงมันไม่ชอบใจหรือว่ายังไงเราก็ลองใส่บ้างดิแล้วให้ดูว่านางจะกดไหมเธอจะกดไหมใช่ไหมกดไหมจริงเหรอชอบมากตอนพูดก็พูดอย่างนี้แหละพอใส่จริงก็กรี๊ดถ้างั้นวันนี้เราคุยกันอีกยาวค่ะเดี๋ยวเราไปนั่งทางนี้ดีกว่าเป็นคำถามแรกเลยค่ะทุกคนรอคอยเรื่องนี้จะมีซีนจิ้นเยอะกว่าเดิมไหมคะเยอะไม่น่า
ก็มีบ้างคือตามสไตล์ของพี่นายค่ะ ก็จะออกมาแบบสวยงาม โตกว่าใจซ่อนรักนิดนึง โตกว่าอีกเหรอ นิดนึง เรื่องที่ โตกว่าแปลว่าดูเดือดกว่า นั่นน่ะสิพี่บอกว่าโตกว่าอีกเหรอ เรื่องที่แล้วแม่เขาก็ดูวนกันอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วยากขึ้นไหมคะ บางครั้งที่มีซีนแบบซีนอาจจะเขาเรียกว่าซีนจิ้นเนาะน้องออมเขินใช่น้องออมเขินที่หลิงก็ตกใจว่าเฮ้ยทำไมน้องออมเขิน อันนี้เล่าไม่ได้อะแต่มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่แบบทำต่อไม่ได้เพราะมันอยู่หัวเราะไม่ได้แล้วออมเขินอะ คือเหมือนกำลัง มันยังไง อันนี้อยู่กำลังถ่ายเลิฟซีนอยู่แล้วอยู่ดีๆน้องออมแล้วก็ยิ้ม ฮีอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วพอถามน้องออมบอกว่าเขินเพราะว่าพี่ดูเปลี่ยนไป ใช่พี่หลิงดูเปลี่ยนไปอยู่ดีๆพี่หลิงก็แบบดูรุกหนักมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วออมก็แบบว่า แต่หลิงไม่รู้สึกนะหมายถึงว่าหนูไม่รู้ตัวค่ะ ก็ดีแล้วมันอาจจะเป็นแบบการอินของตัวละครหรือเปล่า อาจจะใช่ ก็ไม่แน่ ฉากไหนคะบอกใบ้หน่อย ตอนออนแอร์วันประมาณไหน ใบ คะ ให้ว่าอยู่ในเต็นท์ค่ะ ฟังดูก็เป็นแบบว่าฟังดูก็เขินแล้วนะ ตอน อุ้ยถ้าแบบว่าถ้าเข้มข้นขนาดเนี้ยฉันว่าก็ต้องเลยกลางไปแล้วแหละถ้าเผ็ดขนาดเนี้ย อ๋อ เออ แม่เขายังไม่ทันบอกเลยว่าเผ็ด อ๋อดุเดือด อ๋อดูด้วย ก็ถ้าถึงขั้นเขินกันเองอ่ะถูกไหมล่ะ ก็ยังมีเรื่องเต้น อย่างที่บอกหลาย ๆ คนคิดว่ามันไม่น่าใช่ปัญหาสำหรับออมนะ มันเป็นปัญหาสำหรับออม มันยังไง เย คะ คือทุกคนจะมองแบบจำภาพว่าออมแบบชอบเต้นชอบเล่นอะไรอย่างงี้เนาะแต่แบบพอถึงเวลาจริงๆที่เราต้องเต้นแบบเป็นสเต็ปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากขึ้นเราก็ต้องมีการแบบเวิร์กช็อปแล้วก็ซ้อมเต้นบ้างและมีครูมาฝึกให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าไม่มีคุณครูไม่มีเพื่อนๆช่วยจำก็น่าจะเน่าเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนด้วยความที่เวลาซ้อมมันน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรื่องนี้เต้นเยอะไหมคะ น่าจะทั้งเรื่องอยู่ แต่ว่าด้วยความที่แบบด้วยบทมันเป็นไอดอลอะเนาะมันก็ต้องให้ได้แบบสมจริง สมถาสมมง จะสมจริงไหมถามคนดูดีกว่าหนูก็ไม่กล้าพูด นี่ไงถามพี่หลิงดีกว่า ถามพี่หลิง เต้นเป็นยังไง ดีกว่า คะ สมมงซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์ไอล่าค่ะ จริง เราต้องมั่นใจ พูดจะเก่งเลย แล้วพี่หลิงรอดเหรอคะ ไม่ต้องไปเต้นกับเขา อ๋อหนูรอดค่ะ อาจจะด้วยที่ว่าจริงๆ พี่นายเขาเอามาจากคาแรคเตอร์ของเราไปบ้าง อย่างน้องออมก็จะชอบเต้นบนเวทีเวลามีแฟนมิตอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพี่หลิงก็จะเป็นคนที่อยู่นิ่งๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคอยเชียร์อัพให้เขาก็เลย ไม่ต้องเต้นค่ะ แต่ว่าล่าสุดก็เห็นว่าไปขึ้นคอนเสิร์ตก็เต้น แต่บนเวทีนี้คือเขาต้องทั้งร้องทั้งเต้น แต่สุดท้ายมันออกมาได้ ก็ได้อยู่นะ บริการดได้ทำอาชีพเสริมแล้วเรียบร้อย น่ารักดีออก ได้อยู่ แต่เห็นบอกว่ามีสเต็ปพิเศษ หมุนสะโพกอะค่ะ หมุนสะโพกก็ฟังดูไม่ได้พิเศษเนาะ แต่ว่าได้ข่าวว่ามีพิเศษกว่านั้นหมุนสะโพกแล้วหมุนกรามด้วย มันแปลว่าอะไร อันนั้น ยังไงคะ อันนั้นคือตอนแรก ๆ ที่หนูฝึกหนูต้องแบบเหมือนคอยสั่งร่างกายว่าไปซ้ายไปข้างหลังไปขวาแล้วก็ไปข้างหน้าใช่ไหมแล้วหนูก็ไม่รู้ตัวว่ากรามหนูอะขยับไปด้วย อันนั้นคือไม่ได้ฝึกนะ นั่งไปเองเพื่อเหมือนแบบ คือมันไม่แยกมันไปด้วยกัน โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วหลิงเพิ่งเห็นตอนที่คนอื่นถ่ายคลิปแล้วว่าเฮ้ยทำไมหลิงเป็นอย่างนี้อ่ะก็แสดงว่าร่างกายไม่รู้จักกัน ร่างกายไม่รู้จักกัน ใช่ จะไม่สนิทกันเหรอ ตลกอ่ะ อยากเห็นอะอยากเห็น อยากเห็นเหรอ อยากเห็น ตอนแรก สะโพกกับกรามไปด้วยกัน ตอนแรกๆเหรอคะ ตอนแรกๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเรามองสมมติอันนี้กระจกใช่ไหม ก็จะงงแหละ ดูเผ็ดดีนะดูเผ็ดดี แต่มันแบบกำลังฟิลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือถือว่าได้มากๆแล้วใช่ไหมแม่อันนี้คือได้มาก สุดยอดแล้วค่ะ ๆอันนี้ อันนี้คือได้อยู่ ไม่ใช่ได้อยู่ได้มากๆได้มากๆอ่ะช่วงนี้คิวงานน่าจะแน่นนะคะมีเวลาได้พักกันบ้างไหมคะ มีนะคะยังพอมีเวลาที่แบบ เดือนหนึ่งพักกี่วัน เดือนหนึ่งอาจจะแบบครึ่งวัน ถ้าเดินทางอย่างนี้ถือว่าพักไหมคะ เดินทางไปทำ วัน งาน วันเดินทางมันวัน ไม่ถือว่าพัก ไม่ถือว่าพัก ใช่ พักบนเครื่องอย่างเงี้ยเหรอ ก็พักแบบเนียนๆพักแบบ แบบอาจจะนอนบนเครื่อง เรียกว่าไม่มีวันหยุดค่ะตอนนี้เขาเรียกว่าไม่มีวันหยุด ใช่ ต่อให้ไม่ได้พักแต่ว่าก็มีความสุขที่ได้ไปทำงานใช่ไหมคะ ใช่ ค่ะ แล้วเป็นความสุขของแฟนคลับด้วย ล่าสุดวันเกิดของทั้งคู่ แฟนคลับจัดเต็มได้ของขวัญ100 ล้าน2 คนรวมกัน100 ล้านไงทองอีก 26 บาท
ขนกลับไม่ไหวต้องรอรถมาขน ถ้าทุกคนแก่ออกมาแล้วดับได้ 99 ล้าน คุณแม่สอนดังแล้วอย่าเหลิง มันต้องมีการแบบเตือนสติเรื่อยๆเนาะเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเวลาเราเหนื่อยแล้วเราจะแบบกลายร่าง ภาษาอะไรที่แบบว่าเรารู้กัน2 คน เวลาน้องอ้อมมีอะไรอ่ะหลิงจะดูออก ไม่มองตาก็รู้ใจอะไรอย่างเงี้ย เขามีมุมแบบเซนซิทีฟไหม จริงๆ เขาเป็นคนเซนซิทีฟนะ บางทีเป็นเรื่องหลิง แต่ว่าน้องออมก็ยังสะเทือนกว่าคอยเป็นเขาเรียกว่าเซฟโซนให้น้องออมละกัน เป็นห่วงเสมอมีแต่ความรักและความหวังดี อยากให้น้องออมมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็พิวชื่อ Love you เป็นห่วงกันนะ สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลเฟรชนีโอบันพลาสเตอร์ยาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ ล่าสุดวันเกิดของทั้งคู่แฟนคลับจัดเต็มได้ของขวัญ100 ล้าน ไม่จริงนะคะ ไม่จริงนะคะ ไม่จริง ไม่จริง แถลงข่าว เพราะว่า ตรงนี้ หมายถึง2 คนรวมกัน100 ล้านไง แต่เรา ถูกไหม เห็นใน คะ ตอตออ่ะ มันก็ดูฉ่ำอยู่นะ ดูเป็นภูเขาเลยอ่ะ ก็อาจจะเป็นทางภาพหรือเปล่า หมายถึงว่ายังอ ยัง ยู่ นับ ที่ ไม่เสร็ เดิ จ มใช่ยัง อ๋อ อ อ ยู่ที่เดิมยังไม่ได้ ยังไม่มีการ ใช่ พิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริง อาจจะไม่ถึง100 อาจจะใช่ 99แล้วก็ได้ข่าวว่า ค่ะ ขนกลับไม่ไหวต้องรอรถมาขน อ๋อป๊าหนูแน่เลยป๊าออม อ่า เอารถไปคือเขาจะทำเป็นเงินเป็นเหมือนแบบปราสาทบ้างก็เป็นเงินรูปก้อนเงินอะไรอย่างงี้บ้างก็ต้องเอาถ้าแกะที่งานไม่ได้ก็ต้องเอา10 ล้อขนไปที่โรงงานของคุณพ่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก่อนที่จะแกะถ้าทุกคนแกะออกมาแล้วดับได้ 99 ล้าน 99 นี่รวมทองหรือยังคะ ทองนี่ทองนี่ ทองอีก 26 บาท ชี้เลย ชี้มาเลยเหรอ จริง ๆ เหมือนแฟนคลับซื้อให้ทั้งคู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า อ่า กี่บาทอะไรอย่างเงี้ย เห็นถึงพลังของการซัพพอร์ตที่เรา2 คนได้รับแล้วรู้สึกยังไงคะ จริงๆ นอกจากแบบของขวัญที่เห็นคือหลิงรู้สึกว่า อย่างแฟนๆ ได้ไปบริจาคเลือดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าโหมันเป็นบุญที่ใหญ่มากคือจริง ๆ แค่นั้นหลิงก็รู้สึกว่าดีมากแล้วที่ได้ไปช่วยคนอื่น ใช่ค่ะ แล้วนอกจากบริจาคเลือดอะตอนที่เขาระดมทุนนะคะเขาก็แบ่งส่วนหนึ่งไปให้แบบมูลนิธิต่างๆ แบบเยอะมากเลยอะไรเงี้ยหนูก็แบบตามส่องอยู่ตามโซเชียลมีเดียก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆก็ซาบซึ้งในสิ่งที่แบบทุกคนอุตส่าห์ทำให้เราอะไม่ใช่แค่ในประเทศแต่แบบเหมือนวันงานเกิดมาจากทั่วโลกเลยปะ ใช่ แบบมาจากไกลๆเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังจะมาทำให้อ่ะคือต้องแบบขอบคุณน้ำใจเขามากๆ แค่ส่งใจมาก็ขอบคุณแล้วก็ใจฟูมากๆแล้วค่ะ ครั้งที่แล้วที่ออมมาแล้วก็บอกว่าตอนนั้นบอกว่าคุณแม่สอนว่าดังแล้วอย่าเหลิง ใช่ไหมคะตอนนี้แม่ก็ยังบอกอยู่ ตอนนี้แม่ก็ยังบอกอยู่ อืม เพราะเอาว่ามันต้องมีการแบบเตือนสติเรื่อยๆเนาะเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเวลาเราเหนื่อยแล้วเราจะแบบกลายร่างเลยนะกลายร่าง กลายร่างเป็นก็อดซิลล่า ใจโอ้คือเราก็ไม่รู้เลย เพราะว่าแบบมนุษย์เนาะบางครั้งแบบเวลาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยมีแม่เตือนสติ เห็นบอกว่าบางทีก็คือมีโทรถามเพื่อนสนิท ว่า นัดเจออะไรอย่างเงี้ยนัดเจอว่าแบบเรายังโอเคอยู่หรือเปล่า เรายังเหมือนเดิมไหม ใช่ อืม แต่ก็คือจริงๆถามเพื่อนก็อาจจะยาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนเหมือนสมัยก่อนแล้วอะไรเงี้ย ถ้านอกจากเพื่อนก็จะมีคนในครอบครัวคนใกล้ตัวเรานี่แหละค่ะที่แบบรู้ว่าเราเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้น ก็คอยถามไถ่กันว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าให้เราแบบมองตัวเองอะคะรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม ก็มีความอดทนเพิ่มขึ้น แบบว่าในเมื่อเราทำงานเยอะเนาะเราก็ต้องมีความควบคุมอารมณ์ให้ได้มากขึ้น มีความอดทนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หรือไงคะ หนูก็ยังรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเดิม หนูอาจจะไม่ได้มีแบบแม่คอยอยู่ เพราะแม่หนูเป็นแบบค่อนข้าง introvert มากทั้งบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนรอบข้างก็คอย แต่จริงๆ แบบคนรอบข้างก็คือแบบแกยังเหมือนเดิมเลยเนาะทุกอย่างเหมือนเดิมเลยอย่างพี่ตันจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่หลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าจริงๆผมไม่ได้รู้สึกว่าคือแค่ทำงานไปทุกๆวันไม่ได้เสพสื่อหรือว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์เยอะๆแค่ทำหน้าที่ตัวเองวันนั้นให้ดีเฉยๆค่ะ อินเนอร์เนี่ยน่าจะยังเหมือนเดิม แต่การใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมแน่ๆ2 คนนี้ไม่น่าจะเดินห้างได้แล้วนะ
เดินได้ เดินยังไงอ่ะเล่าซิเดินยังไง ก็เหมือนเดิมค่ะเวลาออกไปใช่เขาก็ยังคืออาจจะมีคนรู้จักว่าพี่หลิงหรือเปล่า อาจจะขอถ่ายรูปบ้างแต่ว่าคือทุกอย่างปกติเลยหนูก็ยังไปฟิตเนสคนเดียวไปอาจจะซื้อของใช้จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังจัดการด้วยตัวเองอยู่ใช่ค่ะ นะคะ เหมือนพี่หลิงเป๊ะเลยค่ะ เดินก็จะมีคนมาทักบ้าง แต่ไม่ได้ถึงกับรุมหรือว่าอะไร ถ้าเป็นเวลาส่วนตัวถูก ใช ไหม่ เมื่อวานหนูยังไปเดินบรรทัดทองอยู่เลย จริงว่า จริง เขาแตกตื่นไหม ไม่แตกตื่นหน้าก็เต็มนะเมื่อวานอ่ะ น่าจะไปว่าเดี๋ยวนะ หน้าเต็มทำไมไม่ทักอย่างเงี้ย หรือว่ามันดึกแล้วหรือเปล่าเราไปเดินแบบ3 ทุ่มกว่า เดี๋ยวนะมันมีเวอร์ชั่นหน้าเต็มกับหน้าไม่เต็ม ถึงเวลาหนูไม่ได้ทำงานหนูก็ปล่อยตัวแบบหัวฟูมากถามพี่หลิงนี่ตอนนั้นหัวฟูเป็นยังไงอ่ะมันฟูจริงๆอ่ะ ไม่น้องก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองใช่หน้าสดเขาก็ใส่อยู่แล้วไม่ต้องอะไรมากใช่ นี่ น่ารักหน้าสดก็รอด หน้าสดก็ทักได้ค่ะน้องสวย แล้วเดี๋ยวนี้เวลาไปไหนมาไหนต้องระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะหลังจากที่มีเรื่องซาแซงอะ ก็มีระวังตัวมากขึ้นจากสมมุติไปอีเวนต์จากอีเวนต์หรือว่าไปจากสนามบินสถานที่จัดงานคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้คนรถคอยดูว่ามีคนตามรถหรือเปล่าแล้วก็อาจจะวนไปที่อื่นก่อน ออกงานด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีช่วยกันระวังยังไง หรือว่าหนูก็เป็นบริการแต่ว่าเวลาออกงานหนิงก็คอยหมายถึงว่าคอยมี awareness กับรอบ awareness ข้าง คนนี้เป็นคนที่มีแบบ awareness รอบข้างเยอะมากเป็นคนที่มีสติที่สุด คิดดูนะตอนนั้นแบบไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบที่สนามบินคนก็ลุมใช่ไหมแล้วก็เดินยากมากเวลาจะเดิน แม่อะโดนกาดด้วยความที่กาดเขาอาจจะไม่รู้จักคุณแม่เขาก็แบบโดนพี่กาดดันออกไปค่ะคนนี้เป็นคนเดียวที่เห็นแล้วแบบไปกอดแม่กลับมาเจ๊กอดแม่เข้ามาอย่างเงี้ยอุ้ยกอดเข้ามาจากนอกวงซึ่งคนเยอะมากอ่ะพี่แอมตอนนั้นอ่ะก็จริงๆเป็นคนที่แบบระวังตัวมากมีสติตลอดเวลาแบบน้องอ้อมหลุดหายไปข้างหลังแล้วชีเดินกลับมาอะไรอย่างเงี้ย กลัวหายหมายถึงว่าด้วยเวลาคนเยอะๆจะกลัว อาจจะ หาย ได้ กลัวน้องหาย ใช่ ก็คือพี่หลิงดูแลอย่างดีตลอด น้องออมก็ช่วยช่วยดูแล เป็นซิกหรือว่าเป็นภาษาอะไรที่แบบว่าเรารู้กัน2 คนไหมว่าสมมติว่าเราอยู่บนเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามองไปแล้วเราเห็นอะไรที่แบบว่าเรารู้ว่ามันไม่ใช่มันแบบว่าไม่ชอบมาพากลอะไรเงี้ย ถามว่ามีไหมไม่มีนะ แต่ว่าเวลาน้องออมมีอะไรหลิงจะดูออก เวลาน้องออมทำแบบนิดๆหน่อยๆหนูก็จะโอเค เข้าใจแล้วว่ายังไง เช่น มองตาบางครั้งอย่างเช่นแบบ อยู่จะตาแข็ง คือจะ เนี่ย คือไม่ ไม่ใช่ ใช่ ไม่มีเหรอ ไม่อันนี้ไม่เคยเป็นแต่ว่าบางครั้งถ้ามันมีอะไรแบบแปลกๆหรืออยากจะขำอะไรกันสักอย่างแต่แบบมองตาก็รู้ใจ ถ้ามีอะไรอันตรายจริงๆ น้องก็จะมาชิดตัวพี่แหละ ใช่ เนาะ เลย อยากให้น้องออมเล่าให้ฟังหน่อย เรื่องตอนนั้นที่เรื่องของซาแซง ก็คือมีการขายข้อมูลเกิดขึ้น ตอนที่รู้ก็เป็นคนจับได้เองอะไรเงี้ยตกใจมากตกใจจริงๆ แล้วก็แบบมือสั่นไปหมด ที่ ตอ เป็น น นั้ คน น เหมือนกับ ของเรา คือยังไงเขาก็จะบอกว่าเราตอนนี้เราอยู่บ้านตอนนี้เราไปนู่นไปนี่ ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่นอกตารางงานเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ ก็แบบออกจากช่องแล้วนะ เข้าช่องแล้วนะ อ๋อ เดี๋ยวไปที่นี้ต่อนะ เวลาอย่างเงี้ยที่หนูเห็นนะ แล้วก่อนอันนั้นสงสัยไหม คือมีสงสัยบ้าง เพราะว่าเหมือนหนูเห็นสมาร์ทวอทช์โทรศัพท์ใหม่เป็นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบกระเป๋าตังค์แบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนแรกก็สงสัย เพราะว่าตอนแรกก็เหมือนที่เจอกันไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยงงว่าเอามาจากไหน แต่ก็คงคิดว่าแบบเขาทำงานกับเรามาสักพักแล้วเขาอาจจะเก็บเงินซื้อก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้สงสัยเลยจนวันนั้นนะคะเหมือนหนูจะไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนจุดหมายแล้วเขาขับรถอยู่หนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหนูกดให้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นแชท ก็เลยจะเข้าไลน์ตัวเองแต่ประเด็นคือดันเห็นอย่างอื่นด้วยก็เลยแต่จริงๆหนูโอเคนะคะหนูแค่ตกใจเฉยๆแบบสภาพจิตใจโอเคมากเลยใช่พอหนูรู้เรื่องนี้หนูก็รีบบอกพี่หลิงเลยตอนนั้นแบบรีบบอกคนแรกเลยว่าเอ้ยดูนะ ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเช็คนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ คนแรกอ่ะโทรไปหาคนนี้คนแรกเลยอ่ะหลังจากที่แบบทุกอย่างแน่นิ่งแล้วก็คือ
กริ้งไปหาคนนี้คนแรก แล้วจุดที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันเกินเส้นมันล้ำเส้นที่สุดในประสบการณ์ของซาแซงที่เราเคยเจอ ตามมาบ้านปะ ก็คือตามมาที่บ้านตา ตาม ม มา มาที่ ที่ บ้าน คอนโดก็คือเข้ามาได้เลย แล้วก็แบบ ถึงเปิดประตูห้องมาแล้วเจอเลย ไม่ถึงแบบประตูห้องแต่ว่าเข้ามาในคอนโดอะไรอย่าง อยู่ เงี้ แบ ย บนั่งอยู่ตรงล็อบบี้อะไรอย่างนี้ ไม่โอเคใช่ คือเขารู้ชื่ออะนึกออกไหมเขาก็บอกว่า ใช่ เขาอาจจะบอกว่าแบบมาหาแม่ก้อยค่ะอย่างเงี้ย อืม แค่นี้เขาก็ให้เข้าแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็แบบมีมาตรการเพิ่มขึ้น ก็คงต้องมี แล้ว มาตรการกว่านั้น ใช่อย่างเงี้ยทำงานด้วยกันก็เกือบทุกวันเนาะนอกเหนือจากเวลางานเงี้ยค่ะ เรามีเวลาแชร์แบบทุกข์สุขอะไรกันอย่างนี้บ้างไหม ขอให้มีความสุขทุกวันนะ แต่ละครั้งที่เขามาเจอเราว่าชอบกินเขาก็จะแนะนำของกินนะ ถึงน้องออมจุ๊บเล็กของแม่ เขาจะเรียกว่าจุ๊บเล็กทำไมอาบูถึงมีแฟนไม่ได้แล้วอาบูมีคนรู้ใจหรือยังคะคืออาบูเป็นนกสีฟ้าๆเขียว เป็นอาบูชิคเก้นควองค่ะควองเป็นนามสกุลหนู แต่แพลนไว้แล้วว่าคำแรกที่จะสอนคือ ๆอาบูชิคเก้นอย่างนี้หนูพูดกับมันทุกวันพี่แอฟ มีฉากไหนที่เราอยากจะขายเป็นพิเศษสปอยให้นิดนึง เป็นฉากที่อยู่บนดาดฟ้าย้อนอดีตเป็นห่วงเสมอมีแต่ความรักและความหวังดี อยากให้น้องออมมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ชิวๆ แล้วพี่ เป็นห่วงกันนะ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นเป่าวินวอช อย่างเงี้ยทำงานด้วยกันก็เกือบทุกวันเนาะนอกเหนือจากเวลางานเงี้ยค่ะ เรามีเวลาแชร์แบบทุกข์สุขอะไรกันอย่างนี้บ้างไหม มี อืม เอาเพิ่งโฮมทัวร์ไปให้พี่หลิงเองล่าสุด อ๋อ ไม่ล่าสุดทราบกันแล้ว จริงจริงก็มีเรื่อยๆแหละเนาะก็จะมีวิดีโอคอลบ้างแล้วก็มีคุยสมมติแบบน้องออมไปเจออะไรที่แบบไม่โอเคอะไรเงี้ยก็โทรมาเล่าให้ฟัง ไม่ดูไปร้องไห้เหรอ กรี๊ดใส่ ทำไมกรี๊ดทำไมกายร่างใสอะไรอย่างเงี้ยคือเมาส์กันตลอดเวลา พูดกันได้ทุกอย่างทุกเรื่องเลยไหมคะ เรื่องเลย เป็นตัวของตัวเองได้สุดๆเลยใช่ไหม สุด เอาเห็นเขาเป็นคนแบบสนุกล่าเริงอย่างเงี้ยเขามีมุมแบบเซนซิทีฟไหมคะ จริงๆเขาเป็นคนเซนซิทีฟนะ สมมติว่าถ้าเจอเรื่องเดียวกันใครสะเทือนกว่า ออมสะเดือนคนเดียวเลย บางทีเป็นเรื่องหลิง แต่ว่าน้องออมก็ยังสะเทือนกว่า เรื่องอะไรอะ ก็แบบพาสปอร์ตหายอะไรอย่างเงี้ อ๋ ย อ ก็แบบแหวนหาย พาสปอร์ตหายแบบรู้สึกสะเทือนใจแบบเธอติดต่อโรงแรมหรือยังเธอติดต่อรีบบอกให้เขาส่งมานะอะไรอย่างเงี้ย หลิงก็จะเป็นคนใจเย็นกว่า คอยเป็นเขาเรียกว่าเซฟโซนให้น้องออมละกันคือแบบเราให้เจฟังได้แบบปลอดภัยแน่นอน กลับมาพูดถึงเรื่องแฟนคลับกันบ้างค่ะ ทั้งคู่เนี่ยได้การ์ดแบบว่าให้กำลังใจจากแฟนคลับเยอะมากๆเลยรู้สึก ค่ะ ยังไงคะ รู้สึกดีเวลาที่ได้เปิดมาอ่านทุกครั้งเลยค่ะรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลย มีอันไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหม พร้อมจะเก็บไว้ในกล่องแล้วก็แบบพอว่างๆก็แบบเอามาอ่านเวลาที่เราต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหยิบขึ้นมาอ่านเติมพลัง เยอะมากที่เขาเล่าประสบการณ์ บางทีก็แบบเล่าว่าตัวเองทำอาชีพหมอนะ ที่แบบได้ติดตามหนิงออมแล้วรู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ละวันเขาต้องเจอแบบคนไข้เยอะมากก็ต้องแบบเขามาขอบคุณหรือว่าบางทีที่แบบเด็กน้อยที่บอกว่าเก็บเงินมาแบบ6 เดือนเพื่อมาแฟนมิตรเรา แล้วเจอเรามีความสุขมากเลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มันจะคอยเตือนเราตลอดว่าให้เราเต็มที่กับแต่ละแฟนมิตรเจอแต่ละคนแบบอยากมอบความสุขให้เขาจริงๆอะไรเงี้ย วันนี้เรามีการดบางส่วนนะคะมาให้อ่านให้พวกเราฟังบ้าง โหมีแบบเป็นเล่มด้วยอะ ใช่ที่อันนี้คือพอเหมือนเขารู้ว่าเราจะอ่านของเขาเขาก็สรุปมาเลยที่เป็นแบบหนังสือแบบนี้แล้วก็แต่ละคน กรี๊ดภาษาจีน อ๋อใช่ อ่านไม่ออก มีภาษาจีนบ้างแล้วก็อันนี้คือได้มาตอนวันเกิดนะคะแล้วก็จะมีแบบตั้งแต่แรกเลยมีคริสต์มาสบ้างปีใหม่บ้างใช่อันนี้ก็ตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาไปเที่ยวเขาก็ให้เราแต่ละครั้งที่เขามาเจอเราว่ามีอย่างนี้หนูก็แบบคอยมาเปิดอ่านด้วย เหมือนนางทำส่งอาจารย์เลยเนาะ เหมือน เล่ม อุ้ยอันนี้อูนิกับชาชิว ใช่อันนี้เขารู้ว่าเราแบบชอบกินเขาก็จะแนะนำของกินนะอะไรอย่างเงี้ย ของออมจะมีแบบคือออมอะเก็บ
เก็บของไว้อีกบ้านหนึ่งหนูมันเลยไม่ได้เอามาแต่เมื่อวานได้มีโอกาสแจกกระดาษเหล่านี้ให้แฟนๆแล้วก็แบบให้เขียนถึงน้องออมจุ๊บเล็กของแม่เขาจะเรียกว่าจุ๊บเล็กจุ๊บเล็กคือแก้มบุ๋มอะค่ะใช่ก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้น้องออมทุกๆก้าวของความสำเร็จรักน้องออมนะคะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบทำไมอาบูถึงมีแฟนไม่ได้แล้วอาบูมีคนรู้ใจหรือยังคะจากแม่พี่หลิง อันนี้เป็นภาษากวางตุ้งนะขอให้มีความสุขทุกวันนะ Merry Christmas ค่ะสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ปีหน้าขอให้ได้เจอบ่อยๆนะ ของออมเคยมีแบบเขาวาดรูปอะทุกครั้งที่เจอเราอะแล้วแบบเราใส่ชุดอะไรเขาก็จะวาดเราในชุดนั้นแล้วก็เขียนอธิบายว่าเนี่ยวันนี้ฉันเจอเธอวันที่นี้นะใส่เสื้อสีนี้งานนี้เจอเธอครั้งที่28ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเรายังไม่เคยคิดจะทำวาดรูปให้ใครเลยเนอะแต่นี่เขาแบบมานั่งเป็นเล่มแบบเล่มหนาๆแบบเนี้ย ล่าสุดวันเกิดออมพี่หลิงให้นกแก้วเหรอคะ ให้น้ อา อง บู เหมือนดูมาตลอดว่าน้องชอบอะไรบ้างใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ของใช้อะไรเงี้ยหลิงรู้สึกว่าคือน้องมีหมดแล้วไม่อยากให้ของใช้ ก็เลยหาอะไรที่แบบทำให้จิตใจมันฟูขึ้นดีกว่า แล้วช่วงนั้นน้องออมบอกว่าอยากได้นกกำลังจะซื้อแล้วจริงๆ ตอนนั้นคือกำลังจะซื้อแล้วแต่ว่าแม่ไม่อนุญาต ใช่แม่ไม่อนุญาต สุดท้ายก็ล้มเลิกโปรเจกต์ไปแล้วก็แบบมาบอกพี่หลิงหลิงแบบลอยๆอย่างเงี้ยแบบไม่เอาแล้วแม่ไม่ให้จบ ก็คือซื้อให้เลย ซื้อให้เลย แต่น้องออมดูแบบเหมือนสดชื่นขึ้นพอมีน้องแล้วรู้สึกว่าน้องแบบสดชื่นเวลาทำงานขึ้น อันนี้เรื่องจริงนะ จริงๆตอนแรกอยากให้ไก่แหละแต่ว่าเกรงใจ แล้วทำไมต้องอาบูอะคะ หนูก็เสิร์ชเนาะว่าแบบสีฟ้าคืออาบูเป็นนกสีฟ้าเขียวๆสีฟ้ามันแบบแปลว่าอะไรอีกก็เลยเสิร์ชเน็ตเลยทีนี้ก็มันจะมีคำว่าอาซูมันเป็นแบบเฉดหนึ่งของสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเรียกยากนิดนึงก็เลยแบบอาบูไหมอาบูเป็นคำแรกที่ออมพูดตอนแบบเด็กเบบีแบบอย่างเงี้ยพูดตอนเป็นเด็กเบบีแล้วแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอ้ยอาบูไหมเป็นคำแรกที่ออมพูดก็เลยตั้งชื่อเป็นอาบู อาบูเป็นชื่อที่น้องออมตั้งเป็นอาบูชิคเก้นควองค่ะควองนามสกุล ชิคเก้นคือชื่อกลาง ชื่อ มี กลาง เรื่อง แต่แพลนไว้แล้วว่าคำแรกที่จะสอนคือ อาบูชิคเก้นกุ๊กอย่างงี้หนูพูดกับมันทุกวันพี่แอฟหนูกลัวมันพูดไม่ได้มาก พูดจริงๆนะ อาบูครับกุ๊กอยู่อย่างเงี้ย คาแรคเตอร์ก็คล้ายกันนะ ของขวัญอะไรที่น้องออมซื้อให้พี่หลิงคะ คืออย่างนี้มันต้องเล่าก่อนว่าตอนแรกเราไปหากระเป๋าใบหนึ่งมาให้เขาเพราะว่ามันต้องเหมือนแบบมันยังไม่เข้ามาสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือหนูกะจะซื้อให้แบบเป็นของขวัญเนื่องในโอกาสอื่นแล้วทีเนี้ยกว่าที่เขาจะบอกหนูว่ามันได้มาแล้วอะมันคือใกล้กับวันเกิดหนูก็เลยซื้อเหมารวมไปเลยแต่ว่าเนี่ยปัญหาว่าวันเกิดโดยเฉพาะหนูยังไม่ได้ซื้อให้เพราะหนูไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีด้วย แปะไว้ก่อน แปะไว้ก่อนแล้วทีเนี้ยก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะซื้ออะไรให้พี่หลิงดี ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่มีโกไว้ยังไงบ้างคะ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้าง ถ้าในวงการก็คือลองอะไรที่ตัวเองยังไม่ได้ลองอย่างหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปลอง อันหนึ่งที่อาจจะเป็นเพราะว่าหลิงไปดูเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับร้องเพลงที่อยู่ในหนังนะคะแล้วหนูก็อยากลองแบบไปมิวสิควลหน่อยเขาเรียกว่าอะไรที่ เป็นหนังที่เป็นมิวสิควล ใช่ค่ะ ลาลาแลนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ลา ค่ะ เลนต้องเต้นด้วยนะแม่ อยากเห็นพี่หลิงเต้นจังเลย รู้สึกว่า เต้น ท้าทายนะ ไม่ถนัดแบบนั้นเราก็เป็นเขาเรียกคอมเมดี้ ยังมีบทอะไรที่อยากให้เล่นที่รู้สึกว่าท้าทาย อยากเล่นเป็นผีอยากเล่นเป็นผี เดี๋ยวรอติดตามนะคะมิวสิควลของพี่หลิง และหนังผี หนังผีของน้องออม ขายของค่ะฝากซีรีส์หน่อย แล้วก็มีฉากไหนที่เราอยากจะขายเป็นพิเศษสปอยให้นิดนึง มีฉากที่ประทับใจก็จะมีของหลิงเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือแอคชั่นที่ค่อนข้างที่จะท้าทายหนูค่ะ ก็ฝากซีนบู๊ต่างๆ ที่หนูตั้งใจทำออกมามากๆค่ะ ฉากในเต็นท์ไห ใบ ม ให้ว่าตัดอุ้ยจากในเต็นท์เหรอใบให้ว่าอยู่บนดาดฟ้าดีกว่า แต่ไม่ใช่ทุกคนยังไม่เคยเห็นเป็นฉากที่อยู่บนดาดฟ้าย้อนอดีต
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไร เดี๋ยวต้องไปรอติดตามดูบอกว่าฟินมาก ขอฝากซีรีส์เพียงเธอนะคะ Only You ค่ะ ทางช่อง 3 นะคะหลิงรับบทเป็นตะวันค่ะ ค่ะ หนูรับบทเป็นไอร่าค่ะ ออนแอร์ทุกวันศุกร์นะคะ เวลา 20:30 ช่อง 3 กด 33 ค่ะ แล้วตุ๊กตานี่คืออะไรคะ ตุ๊กตาพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ก็จะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนะคะ ใจใหญ่อะตัวเอง จริงๆก็คือมาจากในละครเพียงเธอค่ะ ซึ่งตัวนี้ชื่อตะวันที่แปลว่าพระอาทิตย์ ใช่ อันนี้ตัวนี้ชื่อไอล่า ห้อยกระเป๋า ใช่ค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีข้อความอย่างนี้ยค่ะ กับลายเซ็น ใช่ น่ารักมากๆ เหมือนกันเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้รายละเอียดอยู่ที่เพจของช่อง 3 นะคะ ค่ะสื่อออนไลน์ต่างๆของช่อง 3 นะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ทั้งคู่ทำงานด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว มีอะไรอยากบอกกันและกันไหมคะ ส่วนมากก็คุยกันไปเยอะแล้วแหละ อืม แต่แล้วเขาก็น่าจะรู้ด้วยหมายถึงแบบว่ารู้ว่าเราห่วงแบบออมห่วงพี่แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นห่วงเสมอมีแต่ความรักและความหวังดี เรารู้อยู่แล้วแบบหมายถึงแบบเรารู้กันอยู่แล้วตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้น้องออมมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ถ้าเจออะไรที่แบบไม่ดีก็สามารถปรึกษาพี่ได้เสมอค่ะ Love you too Love you เป็นห่วงกันนะ ก็รอติดตามชมซีรีส์เพียงเธอนะคะ Only You ทุกๆวันศุกร์20:30นะคะ ทางช่อง 3 นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณหลิงออมมากๆ แต่ว่าเดี๋ยวพี่หลิงจะอยู่กับเราต่อเบรกหน้านะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมสวยกินคนขนาดนี้นะคะ เบรกหน้าค่ะสักครู่เดียวค่ะ ไม่เคยเห็นใครที่มีฉายายาวขนาดนี้มาก่อนนะ 16 พยางค์เขาบอกวิชวลแห่งจักรวาลเกิร์ลเลิฟยอดพีระมิดโผล่ซ้ายแห่งชาติ ให้ลองบอกรักแฟนคลับแบบมิวสิคัล I love you I love you สาวๆ อยากจะไปทำศัลยกรรมตอนนี้ เป็นเรฟแบบว่าอันดับหนึ่ง บางทีมองกระจกก็ยังรู้สึกว่าบางก็ไม่สวยบ้างอะไรบ้างขี้เหร่บ้าง อะไรนะ ขี้เหร่เลยเหรอ สนับสนุนโดย Sparkle Natural Propolis เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Heavy Duty เบรกนี้นะคะเรื่องราวปัวปังนะคะ ตามแบบฉบับตัวแม่ตัวมัมของพี่หลิงหลิงของเรานะคะ ยังมีอีกเยอะเลย แต่ละเรื่องนี่สุดๆ ทั้งนั้นเลย ที่สุดเลยของพี่หลิงคือไข่ต้ม ใช่ค่ะหนูชอบกินไข่ต้ม อาจจะด้วยที่ว่าเราออกกำลังกายเราก็เลยแบบชอบกินไข่ต้มค่ะ ชอบขนาดที่ว่าไปไหนก็พกไปด้วย ไปงานแฟนมิตรต่างประเทศก็พกไปด้วย ใช่ เพราะว่าพอเป็นต่างประเทศหนูจะไม่ได้พกผงโปรตีนไปขนาดนั้น แล้วโปรตีนที่หาง่ายมากสำหรับหลิงก็คือไข่ต้ม ค่ะ แต่พอออกไปข้างนอกก็สั่งยากแล้ว เพราะว่าแต่ละประเทศเราก็ไม่ถนัดเนาะ ก็เลยพบไข่ต้มจากโรงแรมไปที่ต่างๆ ใส่ไว้ในกระเป๋าค่ะ แล้วมันก็เกิดเหตุ แต่แล้วมันก็อาจจะนานเกินไปที่แบบเรายังไม่ยอมกินมัน น้ ก็ อง เลย ส่งกลิ่น ส่งกลิ่นออกมาจากกระเป๋า โดยที่เราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ตัว เราคิดว่ามีคนตดเวลาอะไรอย่าง เดี๋ เงี้ ยวย นะ เราไม่เคยแบบเอะใจแล้ว เอ๊ะ มาจากทางเราหรือเปล่า คือมันจะเป็นแบบลอยมานิดๆ แล้วนานๆทีก็ลอยมาอีกนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะหนูก็ไข่หน้าอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือ ใครนะเราเอง เรา ไข่ เอ ต้ ง มเราเอง ไข่ต้มเราเองค่ะ ตอนนี้มีแบบซองที่เป็นแบบ อ่า ให้ใส่แค่น้ำแล้วก็พกแค่นั้นไปต่างประเทศค่ะ เคล็ดลับความสวย มีอีกสุดหนึ่ง ค่ะ สุดอันนี้ก็คือยาวสุดๆ เพราะว่าไม่เคยเห็นใครที่มีฉายายาวขนาดนี้มาก่อนนะ 16 พยางค์เขาบอกวิชวลแห่งจักรวาลเกิร์ลเลิฟยอดพีระมิดโผล่ซ้ายแห่งชาติ เดี๋ยวนะแม่โพซ้ายแปลว่าอะไร ซ้ายก็คือหลิง อ๋อ ขวาก็คือน้องออมค่ะ อ๋อ ใช่ โอเคโอเคโอเค สุดยอดของความสวย ไม่ขนาดนั้นคือเขาก็ชมเกินไปค่ะ เมื่อกี้นี้พูดเอาไว้ว่าแบบว่างานที่อยากทำอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าท้าทายก็คือเรื่องของมิวสิควล พอดูหนังเรารู้สึกว่ามันดี แต่ด้วยที่ว่าเราก็ร้องเพลงไม่เก่ง แล้วก็เต้นไม่เก่งด้วยก็เลยรู้สึกว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ท้าทายนะไม่เคยทำใช่ค่ะ อยากทำอะไรยาก อยากทำอะไรยาก ๆ ๆ แล้วเคยลองไหมคะ เคยลองกับพี่แอน แล้วเป็นยังไง รู้สึกว่าไม่
ควรทำนะคะพอ อันนั้นให้คนดูตัดสิน ทำแค่ครั้งแรกพอค่ะแบบให้ได้ลองแล้วรู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่ควรทำ ให้ลองบอกรักแฟนคลับแบบมิวสิควล I love you I love you โอเคขอโทษทุกคนหลิงทิ้งความฝันนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังรักคนเหมือนเดิม I love you ประมาณนั้น ให้ควรทำนะคะ เอาประโยคเท่าเดิมก็ได้ แต่ว่าเอื้อนตอนจบเนี่ยเหรอ เล่นตอนจบเหรอ เพิ่มพยางค์เหอะ I love you จบแล้วเขาไม่จ้างหลิงแล้ว ก็ร้องเพลงได้ ไปฝึกมาก็อาจจะได้ค่ะ เวลาหลิงให้สัมภาษณ์เนี่ยมักจะให้สัมภาษณ์เสมอว่าชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่สุดเลย ใช่ค่ะ เป็นยังไงคะ เป็นเวอร์ชั่นที่ยอมรับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเป็น ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ข้อดีข้อเสียของตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะคือก่อนหน้านี้สุขภาพก็จะไม่ค่อยดีด้วยที่ว่าเราแบบไม่ได้ดูแลอาหารการกินออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้แหละที่เราสามารถอยู่กับตัวเองได้ในทุกๆอารมณ์ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง คิดว่าน่าจะพอรู้แหละ ว่าตัวเองเนี่ยขึ้นแท่นเป็นเรฟยอดนิยม สาวๆ อยากจะไปทำศัลยกรรมตอนนี้ เป็นเรฟแบบว่าอันดับหนึ่งตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ต้องบอกว่าหลิงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสวย หรือว่าอะไรขนาดนั้นคือหลิงไม่ได้เป็นคนสวยเพอร์เฟกต์หรือว่าสวยเป๊ะเลย บางทีมองกระจกก็ยังรู้สึกว่าบางก็ไม่สวยบ้างอะไรบ้างขี้เหร่บ้าง อะไรนะ ขี้เหร่เลยเหรอ ใช่แล้วเราแบบนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะโซมๆใช่หลิงแค่รู้สึกว่าแต่ละคนมีความสวยในฉบับของตัวเอง อืม อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะสัญญกรรมก็ลองคิดดูดีๆ จริง ๆนะคะว่าจริงไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ชื่นชมหนูค่ะ นอกจากเรฟหน้า ค่ะ เรฟฟันด้วยยื่นเรฟให้คุณหมอจัดฟันเหมือนกัน ชาวเน็ตเขาคอนเฟิร์ม ยิ้มสวยฟันขาวต้องยกให้พี่หลิงนี่คนอะไรหน้าตาสวยฟันสวยเหมาะกับการเป็นพรีเซนต์ยาสีมากค่ะ ยิ้มแค่ครั้งเดียวก็ทำให้ทั้งวันดีขึ้น ยิ้มฟันขาวที่จริงใจ พี่หลิงยิ้มทีใจสั่น ฟันก็วิงโดนใจประมาณนี้อืม ยิ้มสวยสมมงสมเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ต้องขอบคุณ Sparkle มาก ๆ เลยค่ะ ที่แบบชวนหลิงมาเป็น Sparkle Family ด้วยกันนะคะทำให้หลิงยิ้มมั่นใจค่ะ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่ายิ้มมั่นใจก็เลยเขาก็อาจจะชอบ ปกติหลิงเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับช่องปากของตัวเองมาก ๆ ค่ะ เวลากินข้าวเสร็จด้วยที่ว่าหลิงชอบกินอาหารมาก ๆ หลิงก็จะแปรงฟันหลังกินเสมอค่ะ เพื่อที่จะเวลาเจอสัมภาษณ์เจอสื่อหรือว่าเจอคนมากมายเนี่ยจะได้มั่นใจกลิ่นปากของตัวเอง แล้วก็พร้อมกับ refresh ตัวเองด้วยลมหายใจสดชื่นนะคะ เห็นว่ามีหลายสูตรด้วยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มีหลายสูตรมาก ๆ เลย ชอบใช้coffee and tea นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ต้องดื่มกาแฟทุกเช้า พอแปรงแล้วเขาก็จะลดคราบจากชากาแฟ แล้วก็ทำให้ลมหายใจสดชื่นด้วย ส่วนช่วงนี้ก็จะติดตัวนี้เลยค่ะ เป็นสูตรใหม่ของ Sparkle นะคะ เป็น Sparkle Natural Propolis ค่ะ ร่วม 3 พลังจากธรรมชาติค่ะ Propolis นะคะ Manuka Honey ค่ะ แล้วก็ Royal Jelly ด้วยค่ะ ช่วยลดคราบพลักนะคะ แล้วก็ลดการสะสมของแบคทีเรียค่ะ ที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปากนะคะ แล้วก็ช่วยให้ลมหายใจเราหอมสดชื่น ยกระดับสุขภาพของช่องปากที่ดีค่ะ มีไมโครไวท์ซิลิก้านะคะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Sparkle เลยค่ะ ช่วยจัดการคราบพลักนะคะ โดยไม่ทำลายสารเคลือบฟันค่ะ ใช้คู่กับแปรงสีฟันนะคะ Sparkle Ionic เป็นแปรงประจุลบนะคะ เป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่นค่ะ ทำความสะอาดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ใช้คู่กันค่ะ อยากอวดรอยยิ้มได้มั่นใจ อัพฟันขาวไบรท์เหมือนหลิงนะคะ นี่เลย Sparkle ฝากติดตามเพจ Sparkle ไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณหลิงหลิงมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเรา3แซ่บจะต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ